กลางป่าไทก้าอันห่างไกลในไซบีเรียแผ่นดินที่เคยเยือกแข็งมานานนับแสนปีจู่ๆก็ปริแยกออกเป็นรอยแผลเป็นขนาดมหึมาที่มองเห็นได้จากห้วงอวกาศชาวพื้นเมืองขนานนามมันว่าประตูสู่ขุมนรกเพราะมีเสียงลึกลับดังก้องออกมาจากความมืดมิดเบื้องล่างตลอดเวลาในช่วงฤดูร้อนบาตาไกก้าไม่ใช่ปล่องภูเขาไฟหรือหลุมอุกกาบาตแต่เป็นหลุมยุบจากดินเยือกแข็งละลายหรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าเมกะสลัมซึ่งหลุมยุบประเภทนี้ถือเป็นหลุมยุบที่ใหญ่ที่สุดในโลกหลุมกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วโดยขอบหลุมด้านบนถอยร่นไปประมาณ 10-30 เมตรต่อปีและจากการศึกษาในปี 2024 พบว่าปริมาตรของหลุมเพิ่มขึ้นประมาณ 35 ลูกบาศก์ฟุตต่อปีการยุบตัวของดินได้เผยให้เห็นชั้นดินที่ถูกแช่แข็งมานานถึง 650,000 ปีซึ่งถือเป็นดินเยือกแข็งที่เก่าแก่ที่สุดในไซบีเรียและเก่าแก่เป็นอันดับ 2 ของโลกคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปแกะรอยปริศนาที่ซ่อนอยู่ใต้หลุมยักษ์แห่งไซบีเรียนำเรื่องราวของความลับใต้ชั้นน้ำแข็งและวิกฤตการณ์ที่กำลังสั่นคลอนโลกใบนี้มาตีแผ่ให้ทุกคนได้รับชมไปพร้อมๆกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับบาตาไกก้าคือหลุมยุบจากดินแดนเยือกแข็งละลายหรือเมกะสลัมขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครอบคลุมพื้นที่กว่า 69-87 เฮกตาร์ตั้งอยู่กลางป่าไทก้าแถบเทือกเขาเชอร์สกี้รัฐซาฮาประเทศรัสเซียห่างจากเมืองบาตาเกไปทางตะวันออกเฉียงใต้เพียง 10 กิโลเมตรหากมองจากมุมสูงบาตาไกก้ามีรูปร่างคล้ายกับลูกออสยักษ์ยาวประมาณ 1 กิโลเมตรกว้าง 800-990 เมตรและลึกถึง 50-100 เมตรขอบหน้าผาชันมีความสูง 55-85 เมตรพื้นดินที่นี่ประกอบไปด้วยน้ำแข็งถึง 80% ซึ่งช่วยรักษาซากสัตว์ยุคน้ำแข็งไว้อย่างสมบูรณ์ทั้งลูกม้าเลน่าอายุ 42,000 ถึง 46,000 ปีรวมไปถึงแมมมอธและควายไบซันโบราณฉายาประตูสู่ขุมนรกถูกเรียกโดยชาวพื้นเมืองยาคุสจากเสียงประหลาดน่าขนลุกที่ดังออกมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในฤดูร้อนที่อุณหภูมิพุ่งสูงเกินจุดเยือกแข็งจนน้ำแข็งละลายรวดเร็วส่งผลให้ก้อนดินและแท่งน้ำแข็งยักษ์ถล่มลงจากหน้าผากระแทกพื้นด้านล่างเกิดเสียงก้องสะท้อนผสานกับเสียงน้ำที่หยดลงมาตลอดเวลายิ่งสร้างบรรยากาศที่น่าหวาดกลัวให้กับผู้ที่ได้ยินพื้นดินในไซบีเรียประมาณ 2 ใน 3 นั้นเป็นดินเยือกแข็งคงตัวซึ่งคงอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียสติดต่อกันอย่างน้อย 2 ปีความเย็นจัดนี้เองที่ทำให้ดินแข็งแรงและคงรูปภายใต้สภาวะปกติพื้นผิวจะมีป่าไม้และพืชพันธุ์ปกคลุมทำหน้าที่เสมือนผ้าห่มฉนวนคอยให้ร่มเงาและป้องกันรังสีจากดวงอาทิตย์สัมผัสกับพื้นดินโดยตรงช่วยรักษาอุณหภูมิชั้นดินด้านล่างให้เย็นจัดแม้ในฤดูร้อนทว่าในช่วงทศวรรษที่ 1960 ป่าบริเวณนี้ถูกถางเพื่อทำถนนและสำรวจแร่รวมไปถึงการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อใช้เป็นฟืนทำให้หน้าดินขาดร่มเงาและสัมผัสแสงแดดโดยตรงในช่วงฤดูร้อนชั้นดินด้านบนจึงเริ่มละลายนอกจากนี้การใช้ยานพาหนะออฟโรดไปทำลายพืชพันธุ์และเร่งการกัดเซาะจนเผยให้เห็นชั้นดินเยือกแข็งที่ลึกลงไปเมื่อดินละลายและสุดตัวลงจนกลายเป็นร่องลึกหน้าผาดินเยือกแข็งที่อยู่ด้านในก็จะถูกเปิดออกให้สัมผัสกับอากาศมากขึ้นจนสูญเสียโครงสร้างยุบตัวและถล่มลงมาเป็นชั้นๆอย่างต่อเนื่องดังที่เห็นในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าเมื่อชั้นดินเยือกแข็งถูกเปิดออกสู่บรรยากาศแล้วการหยุดยั้งกระบวนการนี้ทำได้ยากมากทุกครั้งที่อุณหภูมิสูงกว่าจุดเยือกแข็งหน้าผาดินจะละลายและพังทลายซึ่งเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันเองเพราะเมื่อหน้าดินถล่มลงมามันจะเผยชั้นน้ำแข็งใหม่ที่อยู่ลึกกว่าให้สัมผัสอากาศอุ่นและละลายต่อเนื่องไปเรื่อยๆนอกจากนี้เมื่อดินละลายจุลินทรีย์จะเริ่มย่อยสลายซากพืชและสัตว์โบราณเช่นแมมมอธพร้อมปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และมีเทนออกมาก๊าซเหล่านี้ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นและย้อนกลับมาเร่งให้ดินเยือกแข็งละลายหนักยิ่งกว่าเดิมผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่า
หากไม่มีฤดูหนาวที่หนาวจัดเป็นพิเศษมาช่วยให้ดินกลับมาเสถียรหลุมนี้จะขยายตัวกินพื้นที่จนหมดเนินเขาปัจจุบันพื้นหลุมหลายจุดลึกเกือบถึงชั้นหินพื้นฐานแล้วซึ่งแม้จะลึกไปกว่านี้ไม่ได้แต่ขอบหลุมจะยังคงขยายออกไปด้านข้างอย่างต่อเนื่องและโลกอาจต้องเผชิญกับหลุมยุบยักษ์เช่นนี้เพิ่มขึ้นตราบใดที่อุณหภูมิโลกยังสูงขึ้นนี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เมื่อเริ่มต้นแล้วไม่สามารถสั่งหยุดได้จริงๆซึ่งต่างจากการปล่อยมลพิษจากโรงงานหรือรถยนต์ที่สามารถสั่งหยุดการใช้หรือลดกิจกรรมเหล่านี้ได้ด้วยการเปลี่ยนนโยบายใช้พลังงานสะอาดแม้จะเป็นวิกฤตที่ต้องเร่งศึกษาหาแนวทางแก้ไขแต่ในขณะเดียวกันการทรุดตัวนี้ได้เผยชั้นตะกอนเก่าแก่ถึง 650,000 ปีซึ่งเป็นดินเยือกแข็งที่เก่าแก่ที่สุดในไซบีเรียและเก่าแก่เป็นอันดับ2ของโลกรองจากชั้นดินเยือกแข็งในภูมิภาคยูคอนประเทศแคนาดาที่มีอายุเก่าแก่ถึง 740,000 ปีคุมทรัพย์ทางประวัติศาสตร์นี้ทำให้ในปี 2018 นักวิจัยค้นพบซากแมมมอธขนยาวควายไบซันโบราณสิงโตถ้ำและหมาป่าโบราณที่หลุดออกมาตามชั้นดินที่ละลายและพบลูกม้าเลน่าอายุ 42,000 ถึง 46,000 ปีในสภาพสมบูรณ์ติดอยู่ที่ผนังหลุมโดยที่ยังคงมีเลือดที่เป็นของเหลวอยู่ภายในตัวซึ่งถือเป็นสถิติเลือดเหลวที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบและเนื่องจาก DNA ที่พบนั้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากนักวิทยาศาสตร์จึงกำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการฟื้นคืนชีพม้าสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปเมื่อ5 ปีก่อนนี้ขึ้นมาอีกครั้งนักวิทยาศาสตร์ยกให้บาตาไกก้าเป็นห้องปฏิบัติการทางธรรมชาติหรือหน้าต่างสู่อดีตที่หาได้ยากชั้นดินช่วยถอดรหัสภูมิอากาศโลกย้อนหลังไปหลายแสนปีหลักฐานอย่างเศษไม้และละอองเรนูโบราณชี้ชัดว่าพื้นที่นี้เคยเป็นป่าสนหนาแน่นในสมัยไพลสโตซีนสะท้อนว่าในอดีตภูมิภาคนี้เคยมีอากาศอุ่นกว่าปัจจุบันก่อนจะกลายมาเป็นทุ่งน้ำแข็งเยือกแข็งจากความผันผวนของคาบโคจรและการเอียงแกนโลกซึ่งส่งผลต่อรูปแบบสภาพภูมิอากาศนอกจากนี้เมื่อชั้นดินนี้ละลายลงเนื่องจากภาวะโลกร้อนมันสร้างวิกฤตการณ์ใหม่โดยในปี 2022 ได้มีการค้นพบไวรัสโบราณที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนถึง 13 ชนิดถูกแช่แข็งอยู่ใต้ดินเยือกแข็งของไซบีเรียซึ่งหากมีเชื้อที่อันตรายเพียงชนิดเดียวหลุดรอดออกมาและแพร่กระจายอาจจะกลายเป็นหายนะในระดับวงกว้างได้เพราะมนุษย์ยุคปัจจุบันไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคโบราณเหล่านี้เลยดังเช่นในปี 2016 ที่เกิดการระบาดของเชื้อแอนแทรกซ์ในไซบีเรียซึ่งเชื่อว่ามาจากซากเรนเดียร์ที่เคยถูกแช่แข็งและกลับมาแพร่เชื้อหลังดินละลายด้วยเหตุนี้นักวิทยาศาสตร์จึงเลือกเข้าสำรวจและเก็บตัวอย่างภายในหลุมเฉพาะในฤดูหนาวเท่านั้นเพื่อให้มั่นใจว่าชั้นดินจะเยือกแข็งและคงตัวช่วยลดความเสี่ยงจากการฟุ้งกระจายของเชื้อโรคโบราณที่อาจเป็นอันตรายภายใต้ชั้นดินเยือกแข็งที่กำลังละลายคือแหล่งผลิตก๊าซมีเทนมหาศาลจากการย่อยสลายซากพืชและสัตว์โบราณเฉพาะหลุมบาตาไกก้าแห่งเดียวปล่อยคาร์บอนอินทรีย์ออกมาถึง 4,000 ถึง 5,000 ตันต่อปีและขณะนี้หลุมลักษณะนี้กำลังเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วอาร์กติกเนื่องจากอุณหภูมิขั้วโลกเหนือพุ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกถึง 3-4 เท่าเช่นที่เกาะแบงก์ประเทศแคนาดาจำนวนหลุมพุ่งสูงขึ้นถึง 60 เท่าโดยในปี 2015 มีจำนวนอยู่ที่ประมาณ 3,942 แห่งและคาดการณ์ว่าอาจเกิดหลุมใหม่มากกว่า 10,000 แห่งต่อทศวรรษหลังปี 2075 หากปัญหาโลกร้อนยังไม่คลี่คลายอย่างไรก็ตามหลุมเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กกว่าบาตาไกก้าแต่ในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำฟิลของแคนาดากำลังเกิดเมกะสลัมที่ขยายตัวรุนแรงจนพัดพาตะกอนดินโบราณมหาศาลลงสู่แหล่งน้ำส่งผลให้ทะเลสาบกว่า 500 แห่งเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเข้มเป็นสีฟ้าเทอร์ควอยซ์หรือสีเบจและในบางกรณีตะกอนเหล่านี้มีมากจนสามารถเปลี่ยนทิศทางการไหลของแม่น้ำได้วิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในเขตอาร์กติกยังกระทบโดยตรงต่อวิถีชีวิตมนุษย์เช่นที่เมืองดอสันแม่น้ำยูคอนไม่แข็งตัวเหมือนในอดีตทำให้ไม่สามารถสร้างสะพานน้ำแข็งซึ่งเป็นเส้นทางส่งเสบียงสำคัญในฤดูหนาวได้ปรากฏการณ์เหล่านี้คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าโลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงโดยมีภูมิภาคอาร์กติกเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดและสิ่งที่เกิดขึ้นในอาร์กติกจะไม่หยุดอยู่แค่ที่นั่นแต่มันส่งผลกระทบต่อเนื่องไปทั่วโลกบาตาไกก้าจึงเปรียบเสมือนสมุดบันทึกเล่มใหญ่ที่โลกกางออกให้เราอ่านเพื่อเตือนให้รักษาสิ่งที่ยังเหลืออยู่เพื่อให้โลกใบนี้ยังคงเป็นบ้านที่ปลอดภัยพอสำหรับคนรุ่นต่อไป